ค่ะน่าจะเป็นช่วงการเลือกตั้งอะค่ะท่านนายก วันที่เห็นท่านออกแถลงการณ์เดี๋ยวผมก็ไปอ่านละเอียดเมื่อกี้อยู่บนเฮลิคอปเตอร์กลับจากเพชรบุรีเห็นมีแถลงการณ์เดี๋ยวผมขอไปอ่านให้ละเอียด ท่านนายกครับ ยังไงถ้าเกิดมันดูว่ามันทำไม่ถูกหรือยังไงผมก็ต้องมีการตั้งชุดขึ้นมาสอบสวนสืบสวนหาข้อเท็จจริงนะครับ ท่านนายก แต่ยืนยันได้ว่าไม่ได้ช่วยไม่เคยช่วยนะครับ เรื่องนี้มันบานปลายเป็นเรื่องความขัดแย้งภายในกระทรวงด้วยหรือเปล่าคะกระทรวงมหาดไทยอะค่ะ ไม่มีฮะ กรณีการโยกย้ายทางด้านของปลัดที่ภูเก็ตอะค่ะ ให้ดูมทหนึ่งไว้อย่างเดียวกระทรวงมหาดไทยไม่ต้องไปดูคนอื่น ท่านนายกคะเห็นประเด็นไหมคะว่าจะมียิวมาเปิดโบสถ์ตรงสุขุมวิท 22อะค่ะท่าน ถ้าผิดกฎหมาย